สวัสดีค่ะมาถึงช่วงสำคัญกันแล้วนะคะนั่นก็คือคำถามที่ใช้ในการสอบสัมภาษณ์เรามาดูกันนะคะว่ามีคำถามอะไรกันบ้างคำถามจะถูกแบ่งทั้งหมดเป็น3ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือเจตนาในการขอสัญชาติและประวัติส่วนตัวของเราส่วนที่2จะเป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประเทศฝรั่งเศสนะคะเช่นวัฒนธรรมประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองเป็นต้นส่วนที่3จะเป็นความรู้รอบตัวนะคะและเหตุการณ์สำคัญที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศเรามาเริ่มคำถามในส่วนแรกกันเลยค่ะว่ามีคำถามอะไรบ้าง Comment vous appelez-vous? Quelle est votre date de naissance? Comment s'appellent vos parents? Quelles sont leurs dates de naissance? Quelle est votre profession? Depuis quand? En quelle année êtes-vous arrivé en France?Quelle est la profession de votre conjoint? Quel est son salaire? Quelle est votre adresse? Quel est le prix du loyer? L'eau et l'électricité sont-ils compris? คำถามพวกนี้จะดูตั้งแต่ว่าเราไม่ได้ถูกจ้างมาสัมภาษณ์แทนหรือดูว่าเราได้ใช้ชีวิตกับสามีจริงหรือไม่เราได้มีส่วนร่วมในการดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านบ้างไหมรวมไปจนถึงเรามีส่วนร่วมในการรับรู้เรื่องการเงินหรือเรื่องส่วนตัวของกันและกันมากน้อยเพียงใด Avez-vous un patrimoine en France? Avez-vous le permis? Combien de fois êtes-vous rentré dans votre pays depuis que vous êtes en France? Avez-vous encore de la famille dans votre pays d'origine? Comptez-vous la faire venir en France?Envoyez-vous de l'argent dans votre pays d'origine? Si oui, à qui? ซึ่งคำถามเหล่านี้อาจจะเป็นคำถามเชิงหลอกล่อนะคะยิ่งถ้าเราพูดให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตในประเทศไทยมากเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งมีความสงสัยในตัวเรามากเท่านั้นนะคะเขาอาจจะคิดว่าเราขอสัญชาติเพียงเพื่อให้ได้รับพาสปอร์ตและทำงานอยู่ในประเทศฝรั่งเศสเพื่อที่จะกลับไปใช้ชีวิตที่ไทยในภายหลังคุณไม่จำเป็นต้องพูดถึงขั้นที่ว่าคุณไม่มีความสัมพันธ์ใดๆเลยกับญาติพี่น้องที่ไทยนะคะแต่ก็ไม่ควรพูดในเชิงที่ว่าความสัมพันธ์ที่ไทยมีความหมายและสำคัญสำหรับคุณมากกว่าที่เป็นอยู่ในประเทศฝรั่งเศสค่ะ Quelles activités faites-vous avec votre conjoint? Avez-vous des enfants ou comptez-vous en avoir? Qui s'occupe des enfants? Qui s'occupe des tâches ménagères?ข้อนี้ควรจะตอบแบบกว้างๆนะคะไม่ควรจะบอกว่าเป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่ควรจะบอกว่าเราช่วยกันทำแล้วแต่ว่าใครจะว่าง Quelle langue parlez-vous au travail ou à la maison คำตอบข้อนี้คุณควรจะตอบว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะไม่ว่าคุณจะได้ใช้มากหรือน้อยก็ตามแต่เจ้าหน้าที่เขาอาจจะถามด้วยนะคะว่าสามีเราพูดภาษาไทยได้ไหมซึ่งอันนี้จะออกจะสองแง่สองงามนะคะเพราะถ้าหากว่าพูดได้เจ้าหน้าที่เขาอาจจะคิดว่าเราและสามีมีแนวโน้มที่จะกลับไปอยู่ไทยในอนาคตดังนั้นควรบอกเหตุผลที่ฟังแล้วไม่ก่อให้เกิดความน่าสงสัยนะคะ Quels sont vos loisirs? Pourquoi voulez-vous devenir française? Qu'est-ce que vous trouvez en France que vous ne pouvez pas avoir dans votre pays d'origine?ข้อนี้คุณสามารถคิดคำตอบได้หลากหลายเหตุผลแล้วแต่คุณเลยนะคะโดยเหตุผลที่จะพูดดังต่อไปนี้เป็นเพียงคำตอบตัวอย่างนะคะเช่น Parce que mon conjoint et mes enfants sont en France et j'aime ma vie ici หรือ Parce que j'aime l'égalité entre les sexes en France les femmes peuvent travailler et s'exprimer comme les hommes à la maison les hommes font le ménage et la cuisine comme les femmes je trouve que c'est très bien หรือParce qu'en France, il y a moins de corruption qu'en Thaïlande. Et nos impôts servent vraiment pour le peuple et le pays. Par exemple, pour l'aide au logement, les retraites, l'assurance maladie, les services publics, l'éducation, le soutien aux entreprises, le développement de territoires, etc. Faites-vous partie d'une association? Si oui, depuis quand?Que faites-vous dans cette association? Où se trouve cette association? ข้อนี้เป็นอีกหนึ่งข้อสำคัญที่ใช้ในการพิจารณานะคะ
หากคุณมีโอกาสแนะนำให้เข้าร่วมกับสมาคมใดสมาคมหนึ่งนะคะเพราะเป็นการแสดงว่าเราอยากมีส่วนร่วมช่วยเหลือและทำประโยชน์ให้กับสังคมของประเทศเขานะคะโดยมีหลายๆสมาคมที่น่าสนใจเช่น Les Restaurants du Cœur Action contre la faim Emmaüs เป็นต้นในคำถามส่วนที่2นี้นะคะจะเป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประเทศฝรั่งเศสเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีคำถามอะไรบ้าง Combien y a-t-il de régions en France? Il y a 13 régions. Auvergne-Rhône-Alpes, Bourgogne-Franche-Comté, Bretagne, Centre-Val de Loire, Corse, Grand Est, Hauts-de-France, Île-de-France, Normandie, Nouvelle-Aquitaine, Occitanie, Pays de la Loire et Provence-Alpes-Côte d'Azur. Citez les 5 départements d'outre-mer: Guadeloupe, Martinique, Guyane, La Réunion et Mayotte. Dans quelle région sommes-nous? Combien y a-t-il de communes en France? Il y a 36 000 communes. Quelles sont les 3 plus grandes villes françaises? Paris, Marseille et Lyon. Quels sont les 3 types de collectivités en France? La commune, le département et la région. Combien y a-t-il de départements en France? Il y a 101 départements. Donnez 6 exemples de départements. Dans quel département habitez-vous? Quel est le nom de votre maire? Quelles sont les villes de France que vous savez visiter? Quel est le point communal en France? Le Mont Blanc, avec une altitude de 4809 mètres. Citez les fleuves français: la Garonne, la Loire, la Seine, le Rhin, le Rhône, la Meuse, la Dordogne, la Charente, la Dour, la Somme et la Vilaine. Citez des chaînes de montagnes en France: les Alpes, les Pyrénées, le Jura, les Vosges et le Massif central. Quels sont les pays frontaliers limitrophes de la France? Belgique, Luxembourg, Allemagne, Suisse, Italie, Monaco, Andorre et Espagne. Citez des monuments historiques: la Tour Eiffel, le Château de Versailles, le Château de Chambord, etc. อาจจะมีคำถามเกี่ยวกับการเลิกทาสด้วยนะคะว่าประเทศฝรั่งเศสมีการเลิกทาสปีไหนนะคะคำตอบก็คือปี 1848 รวมไปจนถึงการยกเลิกโทษประหารชีวิตนะคะว่ายกเลิกปีไหนคำตอบก็คือปี 1981 ค่ะ Qu'est-ce que la démocratie? La démocratie signifie que le peuple détient le pouvoir. Dans les faits, le peuple exerce son pouvoir en désignant des représentants qui détiennent le pouvoir exécutif et législatif. Les citoyens ont le droit de vote et peuvent ainsi élire le président de la République, le conseil municipal, etc. À partir de quel âge l'instruction est-elle obligatoire en France? L'instruction est obligatoire pour tous les enfants, français et étrangers, à partir de 3 ans et jusqu'à l'âge de 16 ans. En quelle année les femmes ont-elles eu le droit de voter en France? 1944. Quelle est la devise de la République? Liberté, égalité et fraternité. Quelles sont les valeurs de la République? Liberté, égalité, fraternité et laïcité. Qu'est-ce que la laïcité? La laïcité est un principe fondamental de la République. Elle signifie 2 choses. L'État est neutre envers les religions. Il n'est aucune religion. La religion relève de la vie privée de chacun. L'État garantit la liberté religieuse. Chacun est libre de croire ou de ne pas croire et d'adopter la religion qu'il souhaite. Et qu'en pensez-vous? ก็คือรัฐเป็นกลางต่อทุกศาสนานะคะไม่ช่วยศาสนาใดศาสนาหนึ่งและเราสามารถนับถือหรือเข้ากับศาสนาใดก็ได้นั่นเองค่ะ Qui était Jules Ferry, le ministre de l'Instruction publique au début des années 1880 et à l'origine de l'enseignement public
gratuit et laïque. Quelle est la date de la séparation de l'Église et de l'État? Le 9 décembre 1905. Quelles sont les dates des deux guerres mondiales? La Première Guerre mondiale, du 28 juillet 1914 au 11 novembre 1918. La Deuxième Guerre mondiale, du 1er septembre 1939 au 2 septembre 1945. Qu'est-ce que l'hôtel de ville? C'est le siège de la municipale où on trouve tous les services directement liés au maire de la ville, dont les décisions principales et importantes reviennent les services d'état civil, de police municipale, d'urbanisme, de cadastre, d'archives municipales, etc. Quels sont les symboles de votre région? ยกตัวอย่าง région Grand Est นะคะ La cigogne, la maison à colombage, la cour alsacienne, le bretzel. Citez des plats typiques français. Tartiflette, coq au vin, pot-au-feu, quiche lorraine, steak tartin, cassoulet, foie gras, poulet basquaise, escargot au beurre, ratatouille, etc. Quels sont les symboles de la France? Le drapeau tricolore, la Marseillaise, Marianne, le bonnet phrygien. หมวกเฟรเชียนนะคะเป็นสัญลักษณ์แห่งอิสรภาพเป็นหมวกที่เคยสวมโดยทาสในกรีกและโรมรวมไปจนถึงนาวิกโยธินและคนพายเรือในเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ Le coq, ไก่ตัวผู้เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของประเทศฝรั่งเศสตั้งแต่สมัยโบราณนะคะในช่วงที่โรมันเข้ามาครอบครองประเทศฝรั่งเศสซึ่งตอนนั้นฝรั่งเศสเป็นชาวโกลัวอาศัยอยู่ชาวโรมันล้อเลียนชาวโกลัวเพราะว่าคำว่ากาลูในภาษาละตินแปลว่าไก่ตัวผู้และเทียบอะไรไม่ได้เลยกับสัญลักษณ์นกอินทรีของชาวโรมันนะคะแต่ต่อมากษัตริย์ของฝรั่งเศสก็ได้นำไก่มาใช้เป็นสัญลักษณ์จริงๆและบอกว่าไก่เป็นตัวแทนแห่งความกล้าหาญเป็นเพื่อนของพระเยซูที่คอยขันตอนเช้าเป็นแสงสว่างความศรัทธาและก็ศัตรูแห่งความมืดซึ่งตั้งแต่วันที่30กรกฎาคม1830ก็ได้เริ่มนำสัญลักษณ์ไก่มาติดบนหลังคาโบสถ์ทั่วประเทศและสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งก็คือ la devise liberté, égalité et fraternité. Qui est Marianne? Marianne est une figure symbolique de la République française sous l'apparence d'une femme coiffée de bonnet phrygien. Elle représente la République française et ses valeurs contenues dans la devise liberté, égalité, fraternité. ส่วนชื่อมาเรียนนั้นมีการคาดเดากันว่ามาจากชื่อมาริและแอนรวมกันค่ะเพลงชาติของประเทศฝรั่งเศสคือเพลงอะไรนะคะนั่นก็คือเพลง La Marseillaise ถ้าคุณโชคดีเขาจะให้คุณร้องมา1 ท่อน Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé, l'étendard sanglant élevé. Entendez-vous dans nos campagnes, mugir ces féroces soldats. Ils viennent jusque dans nos bras, et gardez les autres compagnes. Armes, citoyens, formez vos bataillons. Marchons, marchons, traçons à plus, à brave nos sillons. Qui a écrit la Marseillaise? Claude Joseph Couchet-Deligne en 1792. เพลง La Marseillaise นะคะถูกแต่งขึ้นในคืนที่ 25 เมษายน 1792 ที่เมืองสตราสบูร์นะคะในช่วงสงครามกับจักรวรรดิออสเตรียโดยบารงเดอดีทริชนายกเทศมนตรีของเมืองสตราสบูร์ในตอนนั้นนะคะได้สั่งให้คูเช่เดลินเนี่ย
แต่งเพลงแห่งสงครามขึ้นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารนะคะเดิมเพลงนี้ชื่อ Chant de guerre pour l'armée du Rhin ต่อมาในช่วงปฏิวัติปี 1792 นะคะได้เปลี่ยนชื่อเป็น La Marseillaise เนื่องจากทหารจากมาร์เซย์เนี่ยได้ร้องเพลงนี้ระหว่างเดินเท้ามายังปารีสนะคะจึงทำให้เกิดการเข้าใจผิดคิดว่าเพลงนี้เขียนที่มาร์เซย์โดยมีการประกาศให้เป็นเพลงชาตินะคะในวันที่ 14 กรกฎาคม 1795 ค่ะ Quel est le nom de l'actuel Premier ministre français? Édouard Philippe. Quel est le nom de l'actuel président de la République? Emmanuel Macron. นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาจะถามเพิ่มนะคะว่าเรารู้จัก président หรือ ministre ตำแหน่งไหนชื่ออะไรบ้าง Quelles seront les prochaines élections? Où siège la Commission européenne? À Bruxelles, la capitale de la Belgique.Où siège le Parlement européen? À Strasbourg. Combien de pays comporte l'Union européenne? มีทั้งหมด 28 ประเทศนะคะซึ่งเขาอาจจะให้เรายกตัวอย่างมา 10 ประเทศ Quelle est la devise de l'Union européenne? Unis dans la diversité. Quel est l'hymne de l'Union européenne? L'Ode à la joie de Beethoven. Qui était Clovis?Il a unifié les royaumes des différents peuples francs, adopte la religion chrétienne. Pour combien de temps est élu le président de la République? 5 ans depuis 2002. Avant, c'était 7 ans. Dans quelle république sommes-nous? Depuis quand? La 5e République est le régime républicain en vigueur depuis le 4 octobre 1958.Son fonctionnement est régi par la Constitution de 1958. Cité des présidents de la 5e République: Charles de Gaulle, Georges Pompidou, Valéry Giscard d'Estaing, François Mitterrand, Georges Chirac, Nicolas Sarkozy, François Hollande et Emmanuel Macron. Quelle est la monnaie actuelle? L'euro.Qui était Voltaire? À quel mouvement se rattache-t-il? Voltaire อยู่ในกลุ่มของ Les Philosophes de Lumière ซึ่งเป็นกลุ่มของนักปรัชญานักเขียนและศิลปินในช่วงศตวรรษที่ 18 ที่รวมตัวกันแสดงแนวความคิดที่ว่ากษัตริย์ควรให้สิทธิและเสรีภาพแก่ประชาชนทั้งทางด้านความคิดและการแสดงออกซึ่งได้แสดงแนวความคิดนี้ผ่านผลงานศิลปะของตนเองซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้ถูกเรียกว่า Les Lumières ที่แปลว่าแสงสว่างโดยมีนัยยะถึงการชี้ทางสว่างให้กับผู้คนในช่วงยุคนั้น Citer des personnages français célèbres. Qui était Henri IV? Le roi de France reconnaît la liberté aux protestants de pratiquer leur religion et rétablit la paix religieuse. Qui était Jeanne d'Arc? Une héroïne qui a libéré une partie du territoire français de l'Angleterre pendant la guerre de 100 ans.Qui était Victor Hugo? Il est l'un des plus grands écrivains français. S'est engagé contre les égalités sociales et la peine de mort. Il a écrit Les Misérables et Notre-Dame de Paris. Citer des naturalisés français célèbres. ก็คือคนชาติอื่นที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในประเทศฝรั่งเศสนะคะยกตัวอย่างมาให้ดูก็คือ Joséphine Baker.D'origine américaine, elle est la première chanteuse, danseuse et maneuse de revues noires reconnue. Elle s'illustre dans la résistance lors de la Seconde Guerre mondiale. แล้วก็ Alain Mimoun, athlète d'origine algérienne, a remporté le marathon des Jeux olympiques en 1956. Citer des chanteurs et des chanteuses français. Citer des acteurs et des actrices français.เขาอาจจะถามเพิ่มนะคะว่าชอบเพลงไหนที่เขาร้องหรือหนังเรื่องไหนที่เขาเล่นเป็นพิเศษนะคะ Citer des sportifs français Zinedine Zidane Sébastien Loeb Bernard Hinault Martin Fourcade Charlotte Bonnet Perrine Raffon Francis Joyon etc. อย่าลืมหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าเป็นกีฬาประเภทไหน Citer des artistes français Claude Monet Pierre-Auguste Renoir, Bartoli, etc. ทั้งหมดนี้เป็นเพียงชื่อตัวอย่างนะคะคุณสามารถหาเพิ่มเติมได้เองทางอินเทอร์เน็ตทั่วไปค่ะ La tour Eiffel a été construite pour quel événement?
pour l'exposition universelle de Paris en 1889. Qui a instauré le code civil en France? Napoléon Bonaparte. Cité des rois et des reines de France. Louis VII, Éléonore d'Aquitaine, Louis XIII, Anne d'Autriche แอนดอทริชเกิดที่สเปนและแต่งงานกับพระเจ้าหลุยส์ที่ 13 ในตอนที่ทั้งสองพระองค์อายุได้เพียงแค่ 14 พรรษาซึ่งช่วงเวลาผ่านไปถึง 23 ปีหลังจากนั้นพระราชินีจึงให้กำเนิดลูกคนแรกก็คือลุยส์เลอเดเนหรือพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ในเวลาต่อมาพระนางมีชื่อเสียงในด้านทักษะการเมืองในช่วงที่สำเร็จราชการแทนพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ในช่วงปี 1643 ถึง 1661 หลังจากพระเจ้าหลุยส์ที่ 13 ได้สวรรคตตอนที่พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 มีอายุได้เพียงแค่ 5 พรรษาและต้องรอ 23 พรรษาจึงจะขึ้นครองราชย์ได้พระราชินีได้แต่งตั้งมอสคาเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงนั้นรวมทั้งเป็นผู้อุปถัมภ์พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 รับผิดชอบด้านการศึกษาเพื่อที่จะให้พระเจ้าหลุยส์ขึ้นเป็นกษัตริย์ในอนาคตสอนความรู้พื้นฐานทางด้านทหารการเมืองการทูตรวมไปถึงศิลปะแขนงต่างๆ Louis XIV โดยในช่วงสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นั้นมีความโดดเด่นด้านศิลปะแขนงต่างๆก่อเกิดวัฒนธรรมชั้นสูงและภาษาฝรั่งเศสก็ได้กลายเป็นภาษาของคนชั้นสูงและเป็นภาษาทางการทูตในช่วงศตวรรษที่ 17 และ 18 ส่งให้มีการต่อเติมพระราชวังแวร์ซายน์ให้เป็นศูนย์กลางการปกครองซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นเพียงที่พักชั่วคราวสำหรับล่าสัตว์ของพระเจ้าหลุยส์ที่ 13 โดยพระราชวังที่ต่อเติมใหม่มีความกว้าง 11 เฮกตาร์หรือเกือบ 69 ไร่มีห้องถึง 1,300 ห้องพิพิธภัณฑ์ 1,000 ห้องมีเตาผิงจำนวน 352 อันหน้าต่าง 2,143 บาทมีผู้รับใช้ 1,400 คนใช้เวลาในการก่อสร้างต่อเติมทั้งหมดถึง 38 ปีใช้คนงานในการก่อสร้าง 36,000 คนม้า 6,000 ตัวเสียค่าใช้จ่ายไปทั้งหมดหลายร้อยล้านฟรังก์ซึ่งเป็นเงินจากภาษีราษฎรฝรั่งเศส Marie-Thérèse d'Autriche Louis XVI Marie-Antoinette d'Autriche Pourquoi Louis XIV est-il connu? Louis XIV est connu par la durée de son règne le plus long de l'histoire de France. Il était également le symbole de la monarchie absolue qui a été abandonnée à la Révolution. La Révolution française. Le peuple se révolte contre la monarchie absolue. Cette période est à l'origine des valeurs républicaines, avec la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen. Quand a été adoptée la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen? Le 26 août 1789. Qui était le roi pendant la Révolution? Louis XVI. À quelle date précise a eu lieu la Révolution? La Révolution a débuté le 5 mai 1789 avec l'ouverture des États généraux et elle s'est terminée le 9 novembre 1799 avec le coup d'État de Napoléon Bonaparte. เดี๋ยวจะเล่าการปฏิวัติในฝรั่งเศสแบบคร่าวๆนะคะการปฏิวัติเกิดจากหลายสาเหตุทั้งจากการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่พระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ทรงมีอำนาจอยู่เหนือกฎหมายของบ้านเมืองการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยที่สะสมมานานในพระราชสำนักภาวะเศรษฐกิจตกต่ำการใช้เงินในการทางสงครามกับหลายประเทศวิกฤตทางการเกษตรความไม่เท่าเทียมกันในสังคมซึ่งแบ่งเป็นหลากหลายชนชั้นรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านวัฒนธรรมที่ประชาชนได้มีการตื่นตัวทางด้านความคิดในเรื่องของสิทธิมนุษยชนเสรีภาพโดยมีกลุ่มนักปราชญ์ Les philosophes de Lumière ที่ช่วยเผยแพร่แนวความคิดนี้กลุ่มประชาชนได้จัดตั้งกลุ่มของตัวเองที่เรียกว่าสมัชชาแห่งชาติเพื่อต่อต้านความไม่ยุติธรรมต่างๆพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ได้รับความกดดันทั้งทางฝ่ายขุนนางกองทัพและจากพระชายาคือ Marie-Antoinette d'Autriche และน้องชายของพระเจ้าหลุยส์คือกงดาร์ทัวทำให้พระองค์ทำการเรียกกองกำลังทหารที่จงรักภักดีต่อพระองค์จากต่างประเทศเข้ามาประจำการในกรุงปารีสและพระราชวังแวร์ซายน์เมื่อข่าวการเรียกกองกำลังทหารนี้แพร่ไปทั่วเมืองทำให้ประชาชนเกิดความกังวลและไม่ไว้วางใจและคิดว่าเป็นการเตรียมใช้กำลังทหารเข้าสลายการประชุมสมัชชาแห่งชาติประชาชนชาวกรุงปารีสจึงลุกฮือขึ้นจากอาวุธเพื่อต่อต้านและบุกเข้าทำลายกรุงบาสตีลเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 1789 ซึ่งเป็นสถานที่คุมขังนักโทษทางการเมืองและเป็นสัญลักษณ์แห่งการกดขี่ของการปกครองระบอบเก่าทำให้พระเจ้าหลุยส์ที่ 16 เหล่าขุนนางและชนชั้นสูงต้องยอมสละอำนาจให้แก่สมัชชาแห่งชาติและประชาชนและยอมรับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและการปกครองห
หลังจากสถาปนาระบอบสาธารณรัฐแล้วไม่นานมีการแย่งชิงอำนาจรัฐระหว่างกลุ่มชนชั้นปกครองด้วยกันเองจนนำมาสู่การยึดอำนาจของนโปลีองโบนาปาร์ตหลังจากนั้นฝรั่งเศสต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองอีกหลายครั้งจนปัจจุบันเป็นระบอบสาธารณรัฐ Qui était Charles de Gaulle เราเคยชินกับชื่อนี้จากสนามบินที่ปารีสนะคะแต่ว่าหลายคนก็ยังไม่รู้จักนะคะว่าเขาเป็นใครและมีความสำคัญอย่างไรนะคะ Charles de Gaulle il était un militaire chef de la résistance et un homme politique français il était instigateur de la 5e République et était son premier président de 1959 jusqu'à 1969 Qui a écrit les trois mousquetaires? Alexandre Dumas avec la collaboration d'Auguste Maquet. Qui était Jean Moulin? Jean Moulin est considéré comme l'un des principaux héros de la résistance. Il a été envoyé en France par Charles de Gaulle pour unifier le mouvement de la résistance, mais il est arrêté par la Gestapo, puis torturé. Et il est mort le 8 juillet 1943 dans le train qui le transportait en Allemagne. Que signifient les trois couleurs du drapeau français? Le blanc est la couleur de roi, le bleu et le rouge sont les couleurs de la ville de Paris. Que pensez-vous de la parité?นอกจากนั้นก็จะถามเกี่ยวกับวันหยุดราชการประจำปีด้วยนะคะว่ามีวันที่เท่าไหร่เดือนไหนมีความสำคัญอย่างไรและเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในช่วงนั้นค่ะมาถึงส่วนที่ 3 กันแล้วนะคะเป็นความรู้รอบตัวและเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในประเทศซึ่งคุณสามารถฟังวิทยุและดูข่าวสารสัก 2-3 อาทิตย์ก่อนที่จะมาสอบนะคะโดยเจ้าหน้าที่เขาจะพูดมา1 คำและให้เราอธิบายและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำที่เขาพูดออกมานั้นนะคะเช่น la forme de retraite les gilets jaunes le mariage pour tous เป็นต้นหากคุณได้อ่าน les valeurs de la République แล้วคุณสามารถนำเอาความหมายของคำเหล่านั้นมาดัดแปลงเป็นคำตอบให้เป็นไปในทางที่เหมาะสมได้ค่ะเขาอาจจะถามคุณเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า allez-vous voter à quelle élection pouvez-vous voterทั้งหมดนี้เป็นเพียงคำถามบางคำถามเท่านั้นนะคะที่ใช้ในการสัมภาษณ์โดยเจ้าหน้าที่เขาจะสุ่มคำถามที่ใช้ในการสัมภาษณ์คุณหากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคำถามหรือคำตอบที่ได้พูดไปทั้งหมดนะคะแนะนำให้ค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมเองได้ทางอินเทอร์เน็ตหรือสอบถามจากคนใกล้ตัวก็ได้เพราะบางครั้งเจ้าหน้าที่เขาอาจจะถามเพิ่มเติมนะคะเพื่อดูว่าคุณมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นจริงหรือไม่และมากน้อยเพียงใดโดยเวลาที่ใช้ในการสอบสัมภาษณ์ทั้งหมดคือ1 ชั่วโมงนะคะคุณไม่จำเป็นต้องเร่งรีบในการตอบคำถามเพราะว่าเขาไม่ได้ดูว่าคุณตอบคำถามได้จำนวนทั้งหมดกี่ข้อแต่เขาดูว่าคุณมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศเขามากน้อยแค่ไหนนอกจากนั้นจะดูหลายๆอย่างประกอบกันไปนะคะเช่นเจตนาในการขอสัญชาติบุคลิกท่าทางประวัติอาชญากรรมระดับของภาษาที่ใช้ในการสื่อสารรวมไปจนถึงความมั่นคงของอาชีพการงานค่ะโดยทุกๆปีจะมีคนขอสัญชาติฝรั่งเศสหลายแสนคนต่อปีนะคะดังนั้นระยะเวลาที่ใช้ในการพิจารณาจึงค่อนข้างนานหลายเดือนนะคะนานสุดคือ1 ปีครึ่งในกรณีที่คุณสอบไม่ผ่านคุณสามารถขอสอบสัมภาษณ์ใหม่ได้อีกใน2 ปีข้างหน้าค่ะดังนั้นแนะนำให้คุณเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะหาเวลาค้นคว้าอ่านข้อมูลเนี่ยอย่างน้อย1 เดือนก่อนมาสัมภาษณ์สิ่งที่คุณต้องกังวลไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่คุณจะสัมภาษณ์ด้วยนะคะแต่เป็นความพร้อมของคุณในการเตรียมเอกสารและข้อมูลต่างๆที่ใช้ในการตอบคำถามถ้าคุณมีความตั้งใจและฝึกฝนทุกวันรับรองว่าคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ Merci beaucoup et à la prochaine